เคยเจอไหมว่าล้อแป้งล้อบอนไซก็บางไปล้อโยโกก็แพงไปพอล้อนูก็สีไม่ได้ดังใจนู่นนี่นั่นคืออยากได้ฟีลประมาณว่าราคาโอเคคุณภาพดีซะว่าง่ายของถูกราคาดีงานหนาสีสวยแบบครบวงจรอ่ะคุ้มสุดๆอ่ะมาดูกันมีล้อชุดหนึ่งคือล้อชุดเนี้ยหลายคนก็รู้จักนะแต่หลายคนก็ยังไม่รู้จักแต่ว่าอยากจะเสนอนะเพราะอะไรที่ร้านมีขายนี่ยี่ห้อนี้เลยยี่ห้ออะไรวะแม็กอะไรนะแม็กนัมแม็กนัมนะคือแบรนด์เนี่ยผมในส่วนตัวที่คือว่าผมเคยทำวงล้อแบรนด์ตัวเองมาด้วยแล้วก็จับล้อมาเยอะแล้วแต่พอมาเจอล้อตัวนี้เนี่ยกับราคาประมาณนี้นะเฮ้ยจับต้องได้อ่ะมาดูกันเลยอ่ะไปนี่มาดูล้อแม็กนัมตัวจริงสวยมากไม่รู้จะบรรยายยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมจับสีน้ำเงินให้ดูก่อนนี่สีน้ำเงินนะขอบสังเกตดูไอ้ริ้วรอยรางน้ำตรงนี้อ่ะคมมากนะคือบล็อกเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับบล็อกล้อโมลาร์เลยนะแล้วข้างในเนี่ยจิกลายจิกอะไรดูรอยต่อนะนี่รอยต่อข้างนอกนี่แม่เนียนๆมองไม่เห็นเลยด้านในก็รับได้นะคือล้อเกจกลางราคารู้สึกตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทราคา600บาทใครอยากได้แม่งกดในตะกร้าใน TikTok ได้เลยนะอันนี้สีน้ำเงินและผมจะมาเทียบสีกับไอตัวเอาบอนไซแล้วกันนี่ดูบอนไซฮะดูฟิลคนละฟิลกันเลยนะอันนี้มันเหมือนกับว่าฟิลแบบล้อดีอะล้อแท้อันนี้จะออกด้านๆหน่อยอันนี้ออกใสๆหน่อยเนี่ยมาดูสีแดงนี่สีแดงก็สวยนะอันนี้ล้อคล้ายๆเนี่ยคือน้ำหนักได้ที่สำคัญคือความคมความอะไรอ่ะสวยน้ำหนักผมว่าไม่ได้ขี้เหร่และนี่ดูฟอนต์สวยๆนะไอ้ตรงขอบเนี่ยคมมากนี่แล้วก็นี่สีดำก็จะเป็นดำเงาใสๆนะเนียนๆสวยครับผมว่าน้ำหนักดีกว่าหลายยี่ห้อแบรนด์กระจอกไม่ใช่แบรนด์กระจอกหรอกคือแบรนด์ระดับล่างอ่ะลองดูสีเงินก็สวยเลยนี่เห็นไหมสังเกตดูครับนี่ล้อเงินเนี่ยสีใสเนียนมากคือประมาณว่ามันไม่ใช่ใสเนียนจ๋าๆนะแต่มันก็แบบมีแบบคล้ายๆเหมือนกับล้อไม่ใช่ล้อแบบล้อขุ่นนะเป็นล้อใสแต่ว่าใสอารมณ์ล้อ DID สมัยก่อนอ่ะนี่ใสๆเนียนๆและที่สำคัญที่ผมชอบมุมมันคมเนียนมากแล้วมันจับน้ำหนักคือจับแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้เบาขนาดนั้นนะคือน้ำหนักมันดีและที่ผมชอบคือฟอนต์สวยนี่ฟอนต์มันสวยมากนะนี่แมกนัมนี่นะโปรเฟสชั่นอลริมประมาณนี้เลยคู่นี้เนี่ยขายเป็นคู่นะคู่ละประมาณเดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจน่าจะประมาณ600กว่าบาทประมาณนี้แล้วกันใครสนใจเนี่ยก็มาที่ร้านได้เลยผมมีหน้าร้านเรียบร้อยหรือว่าใครจะทักมาในเพจ